กี่ร้อยเมตรละไปนายนำดิทำไมอ่ะเนี่ยไปตรงนี้ถ่ายน้ำตกแล้วเนี่ยนายเดินไปดิลงไปก่อนเพราะถ้าเรามาหน้าอื่นอ่ะมันน้ำมันไม่ค่อยมีน้ำใสไหมนายน้ำใสปะไหนโอ้ยคุณปลาตัวใหญ่ด้วยเมื่อกี้ผมยังหันมาไม่เชื่อดูดินายเป็นเกงขาสั้นลงไปจับปลาเลยปะโอ้เห็นเกงขาสั้นไหมจ๊ะคุณไหนปลาลาพี่เข้าไปก่อนไปเลยน้ำเขียวเนี่ยคุณลองนอนนิ่งๆดิมันจะต่อปะนายนอนนี่คืออะไรครับมาหลังดังพี่เขาจะโดดถอยมาตาตอดเหรอคุณโดดเลยนะโดดเลยนะโดดนะครับโดดขนาดตัวเลยโดดได้ไหมโดดได้มีปลาใหญ่เป็นแบบนี้ถ่ายแล้วจับเข่าเอาปลาเข่าจับเข่าเอาปลาเข่ากระโดดไปไกลๆนะกระโดดยังไงก็ได้กระโดดไปน่ะฟังอยู่กระโดดเหมือนกระโดดตักอ่ะแตกอะคนมันแตกนี่ดูนี่ดูเห็นเฮ้ยคนว่ายมาเดี๋ยวนายตามน้องไปเร็วเร็วนายตามน้องไปดินายเร็วนายตามน้องไปไม่ต้องกลัวปลาไปเลยกลัวปลา he's scared fish he's like
เห็นเฮ้ย ตัวกระเดียมมากเลยเนี่ยแล้วมาต่อที่เท้าเห็นปะเนี่ยตัวเล็กๆนะไม่ใช่ตัวใหญ่นะพิสปาเลยเนี่ยได้ทางนู้นควรจะสไลด์ลงไปอันนี้น่าจะลงง่ายกว่ากระโดดเหรอน่าจะกระโดดใช่ปะไปดิเร็วๆลงไปดิคุณนำมันไปเลยคุณนำน้องไปเดี๋ยวแม่ไปนั่งนู้นด้วย1 2เร็วลงไปนักทีดิปลาเดี๋ยวเยอะปลาไม่ต่อรอเร็วกี่ร้อยเมตรละไปนายนำดิทำไมอ่ะเนี่ยไปตรงนี้ถ่ายน้ำตกแล้วเนี่ยนายเดินไปดิลงไปก่อนเพราะถ้าเรามาหน้าอื่นอะมันน้ำมันไม่ค่อยมีน้ำใสไหมนายน้ำใสปะไหนอุ้ยคุณปลาตัวใหญ่ด้วยเมื่อกี้ผมยังเอาอาหารมาไม่เชื่ออุ้ยนายเป็นเกงขาสั้นลงไปจับปลาเลยปะโอ้เห็นเกงขาสั้นไหมจ๊ะคุณไหนปลาลากพี่เข้าไปก่อนไปเลยน้ำเขียวเลยอ่ะคุณลองนอนนิ่งๆดิมันจะต่อปะใช่หรอนี่คืออะไรข้ามก็เป็นน้ำเลยนอนหลังให้หน่อยพี่เขาจะโดดถอยมาตายต่อเหรอคุณตัวเรากระโดดนะโดดนะครับโดดขนาดต้นเลยโดดได้นะโดดได้ดูความมีปลาใหญ่เป็นแบบคุณถ่ายแล้วจับเข่าเอาก้อนเข่าจับเข่าเอาก้อนเข่ากระโดดไปไกลๆนะกระโดดยังไงก็ได้กระโดดไปน่ะ
กระโดดกระโดดตักอะแป๊กไอ้คนมันแป๊กนี่ตัวนี่ตัวเห็นเฮ้ย คนว่ายมาในนายตามน้องไปเร็วเร็วเร็วๆนายตามน้องไปดินายเร็วๆนายตามน้องไปไม่ต้องกลัวปลาไปเลยกลัวปลา he's scared fish he's like คนโดนปลาตอดปะคน เห็นเฮ้ย นายกระเดียมมากเลยอะใหญ่แล้วมันต่อที่เท้าเห็นปะเนี่ยตัวเล็กๆนะไม่ใช่ตัวใหญ่นะพิสปาเลยนายทางนู้นก็จะสไลด์ลงไป อันนี้น่าจะลงง่ายกว่า กระโดดเหรอน่าจะกระโดดใช่ไหมไปดิเร็วๆลงไปดิคุณนำมันไปเลยคุณนำน้องไปเดี๋ยวแม่ไปนั่งรถด้วย1 2เร็วลงไปสักทีดิปลาอย่างเงี้ยปลาไม่ต่อนอนเร็ว